มิติที่5ไม่ใช่สถานที่ที่คุณไปแต่เป็นระดับสภาวะระดับจิตสำนึกที่คุณรวบรวมไว้และเดาว่าสำหรับบางคนคุณน่าจะอยู่ที่นั่นแล้วแต่บางคนอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณกำลังอยู่ในมิติที่5นี่คือสัญญาณบางอย่างที่คุณรู้สึกโลกที่คุณเคยอยู่กำลังพังทลายลงทุกอย่างรอบตัวคุณไม่เป็นอย่างที่คุณหวังจำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวเราทุกคนกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่แสนพิเศษนี้มันไม่ใช่ช่วงเวลาของการทำลายล้างแต่มันเป็นช่วงเวลาของการตื่นขึ้นการตื่นรู้การเปลี่ยนแปลงอันศักดิ์สิทธิ์นี้มีคำพูดโบราณพูดไว้ว่าก่อนที่จะเจอแสงสว่างคุณต้องเจอความมืดที่สุดก่อนก็เหมือนก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นคุณก็ต้องผ่านช่วงเวลาค่ำคืนนั้นมืดมิดเสียก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นอีกครั้งคุณคงเห็นว่าเราอาศัยอยู่ในโลก3มิติซึ่งเป็นความจริงที่จับต้องได้เราสัมผัสได้มองเห็นและได้ยินแต่ในขณะที่โลกและผู้คนกำลังพัฒนาเรากำลังเปลี่ยนไปสู่ความจริงของมิติที่5สิ่งนี้ไม่ใช่ขอบเขตทางกายภาพในการเข้าถึงได้แต่เป็นหลักสำหรับผู้ที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเป็นสถานที่ความรักพิชิตความกลัวและความสามัคคีแทนที่การแบ่งแยกในการเดินทางอันเหลือเชื่อนี้ประสาทสัมผัสของคุณจะได้รับการปรับปรุงและแต่งอย่างละเอียดปรับให้เข้ากับความจริงภายในการรับรู้ของคุณจะกว้างมากขึ้นทำให้คุณมองเห็นสิ่งที่มองไม่เห็นและได้ยินสิ่งที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนนี่คือการอัปเดตซอฟต์แวร์แห่งจิตวิญญาณของคุณเช่นเดียวกับการอัปเดตใดๆที่คุณคาดหวังได้ว่าอาจจะมีข้อผิดพลาดบางอย่างที่คุณอาจจะเรียกว่าอาการของการตื่นรู้ผู้คนรอบตัวคุณการเปลี่ยนแปลงของความรู้สึกที่ผิดปกติในอารมณ์หรือสภาวะสุขภาพและในขณะที่บางคนจะมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องบังเอิญแต่ความเป็นจริงการปรากฏตัวของการเปลี่ยนแปลงที่ซ่อนอยู่ในการอัปเดตระบบจิตวิญญาณและกายภาพของเราไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่ต้องกลัวมันเป็นการจัดการของจักรวาลกับตัวตนที่สูงสุดของคุณเพื่อให้การก้าวขึ้นสู่สวรรค์เกิดขึ้น Shadow Work เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้อย่างง่ายก็คือคุณต้องเผชิญหน้ากับความกลัวเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดและการเดินทางผ่านโลกส่วนตัวของคุณด้วยการโอบกอดความมืดมิดในตัวคุณพบความกล้าที่จะก้าวสู่แสงสว่างและก้าวขึ้นสู่สภาวะที่สูงขึ้นหนึ่งในแง่มุมที่ท้าทายที่สุดของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็คือการสลายตัวตนเก่าและความเชื่อแบบเดิมๆมิติที่3ที่คุณรู้ว่าความสัมพันธ์อาจจะเกิดขึ้นการสิ้นสุดของอาชีพที่ไม่ตอบโจทย์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้และมิตรภาพอาจจะสลายลงไปมันเป็นส่วนสำคัญของกระบวนการเนื่องจากองค์ประกอบของมิติที่3ในชีวิตของคุณสลายตัวลงพวกมันสร้างพื้นที่ให้ความเป็นจริงและมิติที่5ให้เกิดขึ้นมันไม่ง่ายเลยที่จะปล่อยวางมันเป็นความรู้สึกของมนุษย์ความผูกพันกับความคุ้นเคยความเจ็บปวดจากการบอกลากับจางหายไปเมื่อเปรียบเทียบกับความสุขที่ได้พบกับตัวตนที่เปลี่ยนไปเมื่อคุณไปถึงอีกโลกหนึ่งของการเดินทางที่เปลี่ยนแปลงในครั้งนี้คุณจะพบกับชีวิตใหม่คุณคือชีวิตที่คุณต้องการและคุณใฝ่ฝันมาตลอดสาระสำคัญที่ชีวิตของคุณไม่แตกสลายแต่มันปรับใหม่ด้วยการออกแบบที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมจุดประสงค์ที่สูงขึ้นมันเปิดทางให้กับความกล้าที่ยิ่งใหญ่ขึ้นและความรู้ที่คุณจะได้รับเพิ่มมากขึ้นยึดมั่นในวิสัยทัศน์แต่ปล่อยวางกับสถานการณ์ของชีวิตเก่าของคุณไปเหมือนกับใบไม้ที่ผลิใบเพื่อให้ใบใหม่ของมันขึ้นมาใหม่เพื่อให้ได้ต้นไม้ที่สวยงามแข็งแกร่งยิ่งเติบโตและยั่งยืนยิ่งขึ้นไปเมื่อคุณยกระดับจิตวิญญาณเข้าสู่อาณาจักรของมิติที่5จิตวิญญาณของคุณจะไวต่อการปรับแต่งอย่างละเอียดไปยังความถี่และความสั่นสะเทือนที่แตกต่างกันออกไประหว่างการอัปเกรดทางจิตวิญญาณสารพิษในร่างกายและชีวิตของคุณเริ่มมีการปล่อยออกมาเช่นแอลกอฮอล์หรืออาหารขยะพวกมันขยายไปสู่สภาพแวดล้อมความสัมพันธ์ที่เป็นพิษและแม้กระทั่งรูปแบบของความคิดที่ลบๆก็ตามหรืออาจจะสรุปได้ง่ายๆว่าองค์ประกอบเหล่านี้ไม่โดนใจคุณอีกต่อไป
ร่างกายของคุณอาจตอบสนองโดยรู้สึกไม่สบายอารมณ์คุณอาจจะดิ่งลงและคุณอาจพบว่าตัวเองหงุดหงิดมากขึ้นโดยปกติแล้วคุณจะกลายเป็นเหมือนเครื่องดนตรีที่ได้รับการปรับปรุงแต่งอย่างปราณีตมันอาจจะดูเหมือนขัดกับสัญชาตญาณแต่บางครั้งการถอยห่างจากคนหรือสถานที่บางอย่างเป็นความรักที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำเพื่อตัวคุณเองได้และสำหรับพวกเขาที่กล้ากำหนดขอบเขตคือการมีความกล้าที่จะรักตัวเองแม้ว่าคุณจะเสี่ยงทำให้ผู้อื่นผิดหวังก็ตามด้วยการตีตัวออกห่างจากความเป็นพิษทางสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษคุณไม่ได้ไม่รักหรือไม่ดูแลคนเหล่านั้นหรือสิ่งที่คุณกำลังบอกว่าคุณรักตัวเองมากขึ้นและไม่มีอะไรผิดกับการจัดการลำดับความสำคัญในชีวิตคุณการไม่เห็นแก่ตัวมันจำเป็นอย่างมากถ้าคุณไม่รักษาความสงบภายในของคุณใครล่ะที่จะทำให้ชีวิตของคุณสมดุลทางจิตวิญญาณมากขึ้นเพื่อให้คุณรับใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสิ่งสำคัญคือต้องรักษาแสงสว่างของคุณนะคะถ้าคุณไม่มีแสงสว่างในตัวคุณเองคุณก็จะไม่สามารถนำทางผู้อื่นได้ค่ะหากแสงของคุณมันลิบหลี่ลงด้วยหมอกหรือว่าการยึดมั่นถือมั่นแต่ในแกนแท้ของคุณคือของขวัญต่อโลกค่ะโดยการก้าวออกจากความคิดลบๆคุณจะได้รับมุมมองที่จำเป็นในการชี้นำผู้อื่นนะคะการยืนหยัดและพิสูจน์ถึงการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปได้นี้และการแสดงให้ผู้คนเห็นไม่เพียงแต่เป็นวิธีที่ดีกว่าแต่ยังเป็นหนทางที่นำไปสู่ความจริงที่สูงกว่าด้วยนะคะความกลมกลืนกันมากขึ้นในรูปแบบที่มักจะวุ่นวายและล้นหลามเต็มไปด้วยความรู้สึกถึงแรงดึงดูดจากแม่เหล็กที่มีต่อธรรมชาติเหมือนกับแรงกระตุ้นที่อธิบายไม่ได้ที่ดึงดูดผู้คนนะคะให้ไปที่ป่าเขาลำเนาไพรผู้คนที่ชอบเข้าป่าชอบภูเขาชอบแม่น้ำหรือชอบไปที่ทะเลซึ่งองค์ประกอบต่างๆที่ประคองชีวิตมาตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกกำลังเรียกร้องคุณค่ะและมีเหตุผลทางจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้งสำหรับธรรมชาติของแต่ละคนด้วยนะคะจิตวิญญาณของคุณจะรู้ว่าคุณมาที่นี่เพื่อมีส่วนร่วมในบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงร่วมกันสู่โลกใบใหม่ความเป็นจริงของมิติที่5เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงความเกี่ยวข้องกับความสวยงามเท่านั้นนะคะสิ่งเหล่านี้ยังเกี่ยวข้องกับภูมิปัญญาโดยธรรมชาติที่อยู่ในทุกใบไม้ทุกต้นไม้ทุกคลื่นในทะเลแล้วทำไมธรรมชาติถึงเรียกร้องให้คุณทำสิ่งนี้คะมันไม่ได้เป็นเพียงแค่การพักผ่อนที่สดชื่นหรือการโพสต์ลงโซเชียลมีเดียแต่เป็นการเชิญชวนให้แตะตัวตนภายในของคุณเพื่อให้สอดคล้องกับจุดประสงค์ของคุณในการรักษาและทำให้คุณเติบโตขึ้นค่ะ Mother Earth รู้จักแสงอันเป็นเอกลักษณ์ที่คุณนำมาสู่โลกและต้องการช่วยให้คุณเป็นประกายที่สดใสยิ่งขึ้นไม่ว่าคุณกำลังประสบช่วงเวลาแห่งการใคร่ครวญอยู่ริมทะเลอันเงียบสงบหรือการค้นหาความชัดเจนของชีวิตคุณหรือนั่งอยู่บนภูเขาสูงธรรมชาติที่ทำหน้าที่นี้จะปรับเทียบความถี่ของคุณใหม่ช่วยให้คุณสอดคล้องกับการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นและภูมิปัญญาที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นหากคุณเรียกร้องธรรมชาติให้ได้ยินคุณอย่างลึกซึ้งภายในตัวตนของคุณมันเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าคุณไม่ใช่แค่ผู้มาเยี่ยมโลกนี้นะคะแต่คุณเป็นผู้พิทักษ์คุณกำลังถูกเรียกตัวให้มีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงของโลกไปสู่สถานะที่สูงขึ้นของการมีปฏิสัมพันธ์กับธรรมชาตินี่ไม่ใช่การทำธุรกิจทางเดียวนะคะแต่จะเป็นความสัมพันธ์ทางชีวภาพที่คุณได้รับภูมิปัญญาแห่งสันติภาพและการเยียวยาจากรูปแบบพลังงานของคุณที่ยังหล่อเลี้ยงโลกเป็นการตอบแทนด้วยค่ะดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกถึงแม่น้ำหรืออยากจะเดินเข้าป่าหรืออยากจะไปนั่งริมทะเลสาบเงียบๆจำไว้ว่าคุณไม่ได้หนีจากโลกที่คุณกำลังดำดิ่งลึกลงไปจุดประสงค์ของคุณไม่ได้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของธรรมชาติคุณเป็นส่วนหนึ่งของอนาคตที่สัญญาว่าจะผสมผสานกันอย่างลงตัวระหว่างการขึ้นสู่สวรรค์ทางจิตวิญญาณและความงดงามของโลกในท้ายที่สุดไม่มีของขวัญใดจะยิ่งใหญ่ไปกว่าความรักในขณะที่คุณสอดคล้องกับธรรมชาติและการเลี้ยงดูอย่างใกล้ชิดมากขึ้นของคุณกับธรรมชาติค
ความผูกพันกับโลกคุณจะพบว่าความสัมพันธ์อีกประเภทหนึ่งที่ยังเรียกร้องความสนใจจากคุณการเชื่อมต่อที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณของเรามีความสัมพันธ์ที่สะท้อนไม่เพียงแต่ในระดับจิตใจและร่างกายเท่านั้นแต่ยังลึกลงไปในแกนกลางของจิตวิญญาณของคุณด้วยในโลก3มิติที่มุ่งเน้นที่วัตถุและการมีปฏิสัมพันธ์แบบผิวเผินมักจะอยู่เพียงผิวเผินและอยู่ได้ไม่นานไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยแบบไม่เป็นทางการกับเพื่อนการประชุมทางธุรกิจหรือแม้แต่การรวมตัวกันของครอบครัวมันง่ายที่จะรักษาสิ่งต่างๆให้ปลอดภัยและหัวข้อการสนทนาซึ่งเทียบไม่ได้เลยกับการตื่นรู้ว่าเราเป็นใครอย่างไรก็ตามเมื่อคุณก้าวเข้าสู่ระดับจิตสำนึกที่สูงขึ้นคุณจะพบว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงพอกับคุณอีกต่อไปจิตวิญญาณของคุณจะเริ่มกระหายความลึกซึ้งโหยหาบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญยิ่งขึ้นที่มีความหมายอย่างแท้จริงยิ่งขึ้นเมื่อคุณมาทางจิตวิญญาณคุณจะคล่องแคล่วในภาษาใหม่ภาษาที่ไม่ต้องการคำพูดเพราะมันพูดโดยตรงกับจิตวิญญาณของคุณภาษานี้ไม่ได้แสดงออกผ่านท่าทางที่ยิ่งใหญ่หรือการสนทนาที่ซับซ้อนแต่พบได้ในรอยยิ้มที่เรียบง่ายสัมผัสแห่งความเห็นอกเห็นใจช่วงเวลาที่แบ่งปันอย่างเงียบๆที่รู้สึกได้มากกว่าคำพูดเมื่อคุณปรับให้เข้ากับความถี่ที่สูงขึ้นนี้คุณจะเริ่มพูดและดึงดูดความสัมพันธ์ที่สะท้อนในระดับเดียวกันอาจเป็นเพื่อนร่วมทางจิตวิญญาณที่เดินเคียงข้างคุณบนเส้นทางชีวิตของคุณและไม่เหมือนความสัมพันธ์ทั่วไปการเชื่อมต่อเหล่านี้เต็มไปด้วยจุดประสงค์อย่างอื่นที่มีความหมายในความเป็นจริงความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณสามารถแสดงออกได้หลายรูปแบบเช่นการให้คำปรึกษาแบบมิตรภาพหรือแม้แต่ความผูกพันในครอบครัวถ้าคุณกำลังประสบกับสัญญาณทั้งหมดที่ดิฉันได้กล่าวมานี้คุณกำลังอาศัยอยู่ในโลกมิติที่5แล้วค่ะถ้าคุณชอบวิดีโอนี้คุณสามารถแบ่งปันกับคนที่คุณรักและครอบครัวหรือเพื่อนร่วมทางของคุณแบ่งปันความรักให้กับคนที่เขาขาดแคลนแบ่งปันความรักและความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับผู้คนที่มีความทุกข์เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ร่วมทางเดินกับเรานะคะดิฉันอยากได้ยินความคิดเห็นของทุกคนค่ะว่าทุกคนมีประสบการณ์ข้างต้นหรือไม่และใช้ชีวิตอย่างไรกับความเปลี่ยนแปลงนี้ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้ดิฉันขอให้ทุกคนมีความสุขและขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ